โอเคครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนก็จะแนะนำตัวนะครับผมก็ริฟฟี่จาก Creators Garden นะครับผมเซสชันนี้จะเป็นเซสชันโคโฮสกับพี่ไทยปังนะครับผมก็จาก Creators Garden เหมือนกันครับวันนี้คือตามตามไตเติลวิดีไตเติลของสปีกเกอร์เซสของไตเติลของเซสชันยาวนี่เลยครับผมยาวๆเลยครับผมวันนี้จะมาพามาดูกันเนาะว่าแบบระบบหลังบ้านของ Creators Garden เนี่ยเราทำอะไรกันบ้างซึ่งตรงเนี้ยเราจะแบ่งเซสชันเป็น2ออย่างก็คือพาร์ทแรกเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องprocess การทำวิดีโอของตัวงานให้ฟังกันว่าเรา simplify process อะไรอย่างยังไง และในเซสชันที่2เนี่ยก็จะเป็นเซสชันของพี่ไทยที่จะพาดู Content Garden ซึ่งเป็นระบบWiki Engine หลังบ้านที่เราทำกันเองแล้วก็ใช้แล้วก็ utilize ระบบหลายอย่างของ GitHub เยอะมากก็เกริ่นก่อนเลยแล้วกันก็ Creators Garden เนี่ยฟอร์มฟอร์มมาแบบ officially ก็ประมาณ1 ปี 2 เดือนแล้วอ่าก็ในช่วงเนี้ยครับผมเราก็เราก็แบบจัดมาหลายอีเวนต์อยู่แล้วนอกจากจัดหลายอีเวนต์แล้วเนี่ยทุกอีเวนต์ที่เราไลฟ์สตรีมเราเก็บเป็นอาร์ค v ฟไว้ด้วยซึ่งอีก purpose หนึ่งที่เราเก็บอาร์ค v ฟเนี่ยเพราะว่าเราก็จะเอาไป publishing ใน YouTube เป็น public archive เพื่อเวลาคนอื่นเนี่ยสนใจใน interesting ใน topic ของเซสชันก่อนๆเนี่ยที่เราแบบพูดกันมาเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะเราไม่ค่อยมี event community ที่แบบไล่ทำแบบนี้กันเท่าไหร่เพราะว่าของแต่ละอย่างมันจะกระจัดกระจายเราก็เลยของ Creators Garden เนี่ยเราก็เลยมีการแบบทำการ trim วิดีโอแต่ละเซสชัน post processing นิดหน่อยแล้วก็อัพโหลดขึ้นไปใน YouTube ด้วยแต่ก่อนที่จะเริ่มทำสตรีมได้เนี่ยเราก็ต้องเซตอัพอุปกรณ์ก่อนใช่ไหมครับผมอย่างเมื่อกี้ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ1 ชั่วโมงที่แล้วซึ่งค่อนข้างเป็นของที่ระยางอยู่คือการทำ archiving เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากจริงๆเพราะว่าเรามีอุปกรณ์หลายอย่างใช่ไหมที่เราแบบไม่สามารถที่แบบเราไม่สามารถคาดคะเนได้เรามีคอมพิวเตอร์สปีกเกอร์ที่มีทั้งที่อาจจะมีแค่สไลด์อย่างเดียวหรือว่าบางสปีกเกอร์เนี่ยอาจจะแบบต้องเล่นเสียงวิดีโอด้วยอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าแบบเออเราเขาจะใช้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วคราวเนี้ยเรื่องไมโครโฟนของเรื่องไมโครโฟนที่สปีกเกอร์ที่จะเอาไว้ใช้พูดอีกเพราะว่าถ้าเกิดในที่ Cleverwords เนี่ยเราจัดที่ Cleverwords มาเยอะมากๆเราเนี้ยถ้าเคสแบบเนี้ยเราชินแล้วว่าแบบเซตอัพที่เนี้ยหน้าตาเป็นยังไงแต่เมื่อไหร่ก็ตามเวลาเราย้ายไปเวนิวอื่นที่สถานที่อื่นๆอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าuncharted space แล้วก็คือว่าเราไม่รู้ว่าพื้นที่เขามีอะไรโปรยให้บ้างซึ่งมันก็จะเป็นความเสี่ยงของเราอีกถ้าเกิดเขาไม่มีไมค์ให้แล้วเราจะหาไมค์จากไหนเราจะหาทันไหมอะไรยังไงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะทำ full control ได้ไหมถ้าเกิดว่าแบบผมพูดดังเกินไปอะไรแบบเนี้ยฮะมันเป็นคือแบบเราไม่สามารถ control เสียงเราไม่สามารถ control เสียง output ได้อ่าคำตอบคืออะไรคำตอบของการแก้ปัญหานี้คือการใช้เงิน เรารู้เราใช้เราก็ Creator Starter เนี่ยเราแต่ละเซสชันแต่ละอีเวนต์เนี่ยเราแบบว่ารับเงินสปอนเซอร์เนาะมาจากหลายเจ้ามากซึ่งเราก็ใช้กันเกือบหมดแหละแล้วแต่อันไหนแต่อันไหนเราใช้ไม่หมดเราก็เก็บเราก็เก็บซัมเอาไว้แล้วพอเราซัมเป็นพูเนี่ยเราเอางบประมาณตรงนี้มา improve ระบบ workflow ของเรา ก็เราก็ simplify ทุกอย่างเลยครับผมตัววิดีโอเนี่ยเราก็ฟีดเข้าไปในตัว ATEM ตัว ATEM mini ซึ่งเอ่อซึ่งตัว ATEM เนี่ยเราก็เอาพุทมาทั้งวิดีโอที่วิดีโอภาพที่ออกโปรเจคเตอร์บนจอแบบนี้และเสียงที่ไหลเข้าซอฟต์แวร์บน Mac mini ครับผมแต่ว่าบางทีเนี่ยโซลูชันที่เราออกแบบมาดีแล้วบางทีอาจจะดีไม่พอเพราะว่าเรารับเสียงไปสตรีมได้ใช่ไหมเรารับเสียงเนี่ยเอาออกลำโพงเวนิลได้แต่ว่าบางทีเขาไม่มีอุปกรณ์เพื่อแบบฟีดเข้าคอมได้บางทีก็แบบเดสบางทีเนาะก็ฮอตฟิกแล้วก็ฮอตฟิกไปเอ่มคือมันใช้งานได้ไหมใช้งานได้แต่มันดีไหมไม่ดีแต่ว่า ain't broke don't fix ถ้ามันใช้งานได้ก็ไม่ต้องไปแก้ อ่าแล้วคราวเนี้ยเวลาเราไปแต่ละเวนิวเนี่ยเราก็มีการล็อกกิ้งไว้ด้วยว่าแบบการไปใช้สถานที่เนี่ยเขามีอุปกรณ์อะไรให้เราบ้างเพราะเวลาเราไปจัดที่ไหนซ้ำๆเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องไปถามเขาอีกว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง
โอเคคราวเนี้ยพอเราเรคคอร์ดเซสชันไลฟ์สตรีมเสร็จแล้วเนี่ยไลฟ์สตรีมหนึ่งก็อาจจะแบบ3ชั่วโมงอาจจะแบบ3 ถึง 5ชั่วโมงซึ่งไฟล์ที่ออกมาจาก OBS อ่ะมันใหญ่มากๆแบบ32 กิกะไบต์ซึ่งไซส์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาเข้าไปตัดใน Final Cut ได้ตรงๆเพราะว่าถ้าเกิดยัดเข้าไปใน Final Cut อะค้างแน่นอนแปลว่าเราก็ต้องมานั่ง optimize ก่อนซึ่งคำตอบตรงเนี้ยเรามี preset command FFmpeg ที่เป็น preset แบบเสร็จสมบูรณ์แล้วเราเรียนโค้ดเนี่ยจากarchive ที่เป็น H264 เนี่ยไป265เอ่อขนาดลงจาก32กิกเหลือ5กิกะไบต์ซึ่งเป็นขนาดที่ sustainable พอที่เราจะเอาไปที่เราสามารถเอาไปตัดใน Final Cut ได้แล้วก็ archive ไว้ใน physical NAS ด้วยเผื่อในอีเวนต์วันไหนเกิดขึ้นว่าเพจ Creator Garden กลายเป็นช่องไลฟ์สตรีม Elon Musk แทนเราก็มีเคสสำรองเราก็มีเคสฉุกเฉินโอเคเราตัดเราอัดวิดีโอแล้วเราตัดวิดีโอแล้วคราวนี้เราอัปโหลดขึ้น YouTube แต่พออัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมานั่ง manage content อีกใช่ไหมครับผมซึ่งการ manage เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยากกว่าเดิมอีกยากกว่าหลายๆอย่างที่ผมพูดเล่ามาเพราะว่าอะไรในหนึ่งวิดีเพราะว่าทุกวิดีโอที่เราทำเนี่ยมันจะมี consistency ในตัวเองก็คือว่าตัววิดีโอตัวมันจะมี consistency ในตัววิดีโอไตเติลว่าเราขึ้นต้นด้วย session แล้วตามด้วย speaker หรือบางทีถ้าเป็นสตรีมก็เป็นอีกฟอร์แมตหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเซสชันแบบถ้าเป็นเซสชันแบบหลายๆคนเนี้ยเราก็ไม่สามารถใส่ชื่อหลายคนในวิดีโอได้เราก็ต้องใส่ไว้อีกเป็นอีกฟอร์แมตหนึ่งอ่าแล้วซึ่งของอะไรแบบเนี้ยจริงๆของพวกเนี้ยเราอาจจะ manage ทำเองด้วยมือก็ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันอาจจะลำบากเกินไปแล้วคนเนี้ยถ้าเกิดมีซับไตเติลมาอีกอ้าวโอ้โหแล้วจะจัดการยังไง โอเคเราก็เลยพี่ไทยก็เลยคราฟทูริงขึ้นมาอันหนึ่งในเรโปของเราชื่อว่าวิดีโอครับผมซึ่งตัวเนี้ยก็คือว่าเราสามารถจัดการวิดเราจะจัดการวิดีโอเนี่ยmetadata ทั้งหมดเนี่ยผ่าน repository ได้เลยแล้วตัวบอทก็จะไป take effect แทน ก็เวลาเรา manage โอ้โหเวลาเรา manage แต่ละ session เนี่ยครับผมก็เราก็สามารถสร้างเป็นไฟล์ markdown ที่มีข้อมูล YAML เป็น metadata ได้ว่าแบบtitle เป็น title speak เป็น title นี้เป็น speaker คนนี้effect กับ YouTube ID นี้หน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ video description อะไรเนี่ยก็ใส่ไป แล้วเวลาวิดีโอแล้วเวลาบางวิดีโอเนี่ยที่แบบเป็นเคสพิเศษอย่างเช่นแบบเป็นเซสชันแฮกเกอร์ตอนอะไรอย่างนี้เราก็สามารถเขียนโค้ดเพื่อดักเฉพาะ type แล้วก็ take effect วิดีโอไตเติลที่หน้าตาต่างกันได้ส่วนตัว subtitle เอ่อการ manage subtitle เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบเก็บไฟล์เองเก็บไฟล์ local เองหรือว่าฝากกับ YouTube ไว้ตลอดเวลาเราอาจจะแบบซึ่งในเคสเนี้ยในไฟล์ใน repo videos เนี่ยเราก็สามารถอัปโหลดไฟล์ subtitle ที่เป็น format VTT ซึ่งเป็น global standard เนี่ยใส่เข้าไปใส่ป้อนเข้าไปแล้วก็ป้อนออกมาเป็น subtitle ได้เลย คราวนี้อีกอย่างหนึ่งก็อีกระบบหนึ่งที่เรามีสังเกตเรื่อง consistency ไม่ได้มีแค่เรื่องแบบวิดีโอ title และ description อย่างเดียวแต่ว่ามีในส่วนของมีในส่วนของวิดีโอ thumbnail ด้วยก็คือตอนแรกเมื่อก่อนนะครับผมทำเนลตั้งใจว่าแบบว่าจะทำให้แต่ละอีเวนต์หน้าตาไม่เหมือนกันเราจะได้แยกออกว่าอีเวนต์นี้คืออีเวนต์นี้ แต่ว่าพอไปมาครับผมพี่ไทยก็แนะนำว่าเราทำให้มันแบบมีเป็น format consistency มันกัดเหมือนกับช่องสอนวิดีโอเกมมิ่งของซากุไรนะครับผมก็โซลูชันที่ได้มาครับผมไม่ได้เป็นการออโตเมตอะไรฮะแต่ว่าเราเป็นการใช้ระบบ templating ของ Figma ครับผมก็คือแต่ละวิดีโอเนี่ยเรามีเป็น preset template อยู่แล้วว่าเรามี header ข้างบนนี้มีวิดีโอเราใส่ภาพวิดีโอเข้าไปด้านหลังแล้วก็ตัวแล้วเราก็ใส่ text cache แล้วก็ใส่ text เอาไว้แบบว่าเหมือนเป็นเขาเรียกว่า cache phrase สัก2 บรรทัดอะไรประมาณนี้ซึ่งแล้วคราวเนี้ยบวกกับระบบ Figma เนี่ยเป็นระบบที่แบบว่าเขาเรียกว่านะ versatile มากๆในระดับที่ว่าเราสามารถสร้าง header ข้างบนเป็น component ได้และเวลาเราเข้าไปแก้ component อะไรสักเวลาเราเข้าไปแก้ component เนี่ยมันก็จะ take effect กับทุกวิดีโอเลยทีเดียวเราไม่จำเป็นต้องมานั่งแก้
ก้ header ของทีละอันแล้วพอไฟล์ทั้งหมดเนี้ยครับผมคุกพอไฟล์ทั้งหมดเนี้ยเราคุกกันเสร็จแล้วแล้วก็เราเราก็จะรันอีเวนต์เราก็จะรันอีเวนต์ใน GitHub Action เราจะรันอีเวนต์ใน GitHub Actions ซึ่งอีเวนต์ใน GitHub Actions เนี่ยก็จะไป take effect ใน YouTube อีกทีหนึ่งเขาวเนี่ยเราทำระบบไปทั้งหมดเนี่ยคือทำไปทำไมนั่นสินะ อ่ะแต่ว่าก็เราทำไปเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับ ownership คือ Creators Garden เราเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มที่ open source หลายอย่างมากขนาดจริงๆขนาด financial ว่าเราใช้เงินยังไงเนี่ยเราก็ open source มีเว็บอยู่แต่ว่าการ open source content พวกเนี้ยเราไม่สามารถที่จะแบบgrant คนดูทุกคนเป็น owner ช่อง Creators Garden ได้ใช่ไหมเราไม่สามารถให้ ownership ในระดับนั้นได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราเอา repo videos เนี่ยไปเป็น open source แล้วเวลาใครแบบเวลาใครอยากจะ make change อะไรในวิดีโอก็สามารถส่ง pull request ขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขคอนเทนต์ในช่อง YouTube ได้จริงๆอันนี้คือคอนเซปต์ของตัวrepo ของ videos แต่จริงเรา utilize GitHub กับอีกฟีเจอร์หนึ่งด้วยก็คือว่า channel banner ของ YouTube ซึ่ง banner ของ YouTube เนี่ยผมตั้งใจว่าจะให้มัน adapt ไปตามแต่ละอีเวนต์ก็คือว่าพอมีอีเวนต์นี้ก็จะ adapt ไปอีกสไตล์หนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้คอนเซ็ปต์ยังไม่เสร็จแต่ว่าก็เราจะใช้ Affinity หรือ Photoshop มานั่งแบบลากอีเวนต์ใหม่ใส่เข้าไปตลอดเวลาไม่ได้มันเสียเวลาไม่ประหยัดเราเป็นสายขี้เกียจเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็มีอีกเรโปหนึ่งชื่อว่าเรโปเราก็มีอีกเรโปหนึ่งที่ชื่อว่า banner ซึ่งคอนเซ็ปต์ง่ายเลยก็คือว่าเว็บข้างในเรารันเป็น server kit เสร็จแล้วเวลาเรา trigger event มันเนี้ยก็แบบก็ puppeteer ก็เข้าไป fetch เป็นหน้าเว็บแคปทั้งหน้าเว็บกลายเป็นรูปภาพเสร็จแล้วเอารูปนั้นอัพขึ้นไปใน YouTube ใน API ของ YouTube ซึ่งแอคชั่นพวกนี้ก็ซึ่งแอคชั่นตัวนี้ก็รัน consistency อยู่เรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งานการใช้งานของเราเหมือนกันก็เดี๋ยวพาดูอะไรเล็กน้อยโอเคก็ตัวนี้ครับผมก็จะมีอย่างตัวนี้ครับผมตัววิดีโอทำเนลตัวทำเนลของวิดีโอเนาะก็เวลาเราแบบจะสร้างทำเนลของอีเวนต์ใหม่อะไรเงี้ยสิ่งที่ผมทำได้นะผมก็แบบอาจจะก๊อปวางเพื่อแบบ align grid align grid มาก่อนใช่ไหมแล้วก็พอแล้วก็อยากได้ header อันนี้สักอันหนึ่งผมเสร็จแล้วสิ่งที่ผมทำได้คือผมdetach ตัวนี้ออกไปเป็นการ full demo เป็นการ full demo ปุ่มลบเขาย้ายปุ่มลบทิ้งไปเหรอมีคอมโพเนนต์ช่างมันแล้วกันครับ ช่างมันแล้วกันครับเราไม่สร้างใหม่ก็ได้แต่สิ่งที่โชว์ให้ดูได้คือการ edit แบบเมื่อกี้ครับผมก็คือตัวอย่าง side project showdown เงี้ยเราอาจจะเชนใหม่เป็นกลายเป็นแบบโค้ดกอล์ฟปาร์ตี้นะฮะก็ถ้าเกิดเรายิ่งมีวิดีโอเยอะครับผมก็จะเห็นว่าแบบเวลาเราแก้วิดีโอเวลาเราแก้คอมโพเนนต์ไปทีเดียวมันก็เทคเอฟเฟกต์กับทุกที่เลยสิ่งที่ผมต้องทำที่เหลือแค่เนี้ยตอนนี้ก็แค่แบบหยิบเฟรมนี้ออกมา export มาเป็นเฟรมเสร็จแล้วก็ได้ result เสร็จแล้วก็ได้ result เป็น thumbnail ที่พร้อมที่จะไป publish แล้วก็พอผมได้ไฟล์แบบนี้มาใช่ไหมก็ตัวอย่างเช่นตัว repo ของ repo videos สิ่งที่ผมทำได้ก็คือว่าเนี่ยฮะผมก็เข้าไปใน repo video แล้วคราวเนี้ยเวลาแบบไฟล์ของเซสชันไหนเนี่ยที่ผมแบบต้องการจะแบบอัปเดตทำเนลใช่ไหมผมก็แบบเอาไฟล์ JPEG เนี้ยทับเข้าไปเสร็จแล้วก็พุชขึ้นไปใหม่action trigger 1 นาทีแล้วก็ take change ใน YouTube ทันทีก็อะไรประมาณนี้ครับผมเอากลับมาก่อน ก็อันเนี้ยคือโปรเซสทำวิดีโอของเราแบบสั้นๆเนาะอ่าแต่ก็ตอนเนี้ยเราจะเป็นส่วนของพาร์ทที่2แล้วเกี่ยวกับว่าเรา manage content ในวิกิ engine ของ Creators Garden ยังไงซึ่งตัวเซสชันเนี้ยผมก็จะอัญเชิญพี่ไทยขึ้นมาอธิบายครับผมเชิญเลยครับครับครับ
ขอบคุณน้องลิฟฟี่นะครับก่อนผมจะเริ่มนะขอเสียงตบมือให้น้องลิฟฟี่ดังๆนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ในช anel ตลอด2-3หลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยน้องลิฟฟี่เป็นคน manage เองเกือบทั้งหมดเลยก็คือผมก็เซตระบบไว้ทำพวก Figma ทำอะไรพวกนี้แล้วก็น้องลิฟฟี่เนี่ยก็คือทำงานที่เรียกว่าค่อนข้างถึกแล้วกันคือคอยตัดคลิปออกมาคอยเช็คเสียงว่าแบบเสียงมันโอเคไหมอะไรพวกเนี้ยแล้วก็อัปโหลดขึ้น YouTube ทำthumbnailอะไรพวกนี้คือแบบถึงเรามีออโตเมชันแต่ก็ต้องยอมรับว่างานพวกนี้มันถึกมากๆก็channel เราจะไม่โตขนาดนี้ถ้าไม่มีลิฟฟี่ครับก็ต้องขอบคุณลิฟฟี่มากๆครับแล้วใครยังไม่ได้ไป Subscribe Channel Creators Garden นะครับรบกวนช่วยไป Subscribe กันด้วยนะครับเราอยากจะให้คอนเทนต์ของเราได้แบบมีคนดูกันนะครับอะไรนะครับเราได้โล่ตอนนี้เรามีประมาณ200กว่าคนแล้ว 400แล้วใช่ไหมครับครับก็คืออันเนี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือนอกจากเราอ่านอกจากเราแบบรันอีเวนต์แล้วไลฟ์งานของเราเองเนี่ยเราก็แบบมีพาร์ทเนอร์กับออร์แกไนเซอร์เจ้าอื่นๆนะครับอย่างรอบเนี้ยของ Microsoft ใช่ไหม SparkTech ใช่ไหมฮะก็เนี่ยเราก็มาช่วยไลฟ์แล้วก็มา grow channel นะครับนั้นก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับคราวนี้สำหรับหัวข้อพาร์ทหลังนะครับจะเป็นเกี่ยวกับตัวเว็บไซต์ Creators Garden นะครับเราอ่าที่เรามีนะครับอันนี้จะเป็นเว็บ Creators Garden นะครับ creatorsgarden.org นะครับก็ให้ดูฟีเจอร์คร่าวๆก่อนนะก็จะมีหน้าหลักมีหน้าที่รวมอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าวิกิเนี่ยก็จะเหมือนเป็นคลังความรู้ของเราเนาะที่แบบอะไรก็ตามที่เป็นความรู้ที่เราสามารถ Public ได้เนี่ยเราก็จะพยายามเอามาใส่ไว้ที่ตรงนี้นะครับอย่างเช่นเรื่องการเซตอัพสตรีมมิ่งเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีผมกับลิฟฟี่ช่วยกันทำแต่ตอนนี้เราก็เริ่มถ่ายทอดความรู้ให้หลายๆคนจะได้มาช่วยกันสตรีมงานต่างๆนะครับเนี่ยลิฟฟี่เขาก็เขียนในวิกิไว้ว่าวิธีการเตรียมพวกเซตอัพ OBS อะไรต่างๆเนี่ยทำยังไงพวกนี้ก็อยู่ในวิกินะครับซึ่งระบบวิกิเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อของทอล์กอันนี้นะครับเพราะว่าเว็บ Creators Garden เนี่ยเราเขียนระบบ Custom Wiki System ไว้ใช้เองนะครับคำถามคือจริงๆของพวกนี้มันก็มีเยอะอยู่แล้วนะทำไมเราถึงต้องเขียนใช้เองด้วยนะครับโอเคคือกว่าเราจะมาถึงจุดนี้นะเราก็ได้ลองดูหลายๆโซลูชันนะครับเราจะไปจากโซลูชันที่เก่าแก่จนถึงโซลูชันที่โมเดิร์นสุดนะครับอย่างแรกก็คือพวกโปรแกรมที่เป็นวิกิซอฟต์แวร์แบบคลาสสิกนะครับอย่างเช่น Media Wiki Doku Wiki PM Wiki อะไรพวกนี้ครับโปรแกรมพวกนี้อย่างแรกคือมันแก้ง่ายอันนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากๆเลยคือถ้าเราอยากจะแก้เพจไหนนะเรากดปุ่ม edit พิมพ์แล้วก็เซฟได้เลยมันมีสิ่งที่เรียกว่า the wiki way ครับเขาบอกว่าเรียกว่าอะไรจิตวิญญาณของวิกิเนี่ยหรือว่าเส้นแบบเรียกว่าอะไรทางของวิกิคือเราพยายามทำให้bad edits easy to correct ถ้าเราแก้อะไรผิดเนี่ยเราแก้กลับง่ายแทนที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมันจะได้แบบเกิดการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆทีๆนะครับซึ่งโปรแกรม Media Wiki เนี่ยก็ทำให้ edit ได้ง่ายมากนะครับอย่างที่2ที่ผมชอบคือตัววิกิซอฟต์แวร์พวกนี้มันเป็น format แบบ plain text plain text ดียังไงคือเวลาผมจะแก้เนี่ยบางทีผมสามารถก๊อปข้อความพวกนี้ไปแก้ใน VS Code แล้วก็ใช้ text editor ที่ผมชอบพอเสร็จก็ก๊อปแปะกลับเข้าไปแล้วก็กด save เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมชอบก็คือ plain text นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบมันค่อนข้าง flexible ครับอย่างเช่นวิกิตัวนี้ชื่อว่า TV Tropes นะครับมันเอา PM Wiki มาโมจนแบบมันกลายเป็นเว็บของตัวเองมีฟีเจอร์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยซึ่งเป็นวิกิหนึ่งที่แบบผมชอบมากๆหรือตัว Media Wiki เองเนี่ย extension มันมีเป็นร้อยเลยครับเราสามารถเอามาติดตั้งเพื่อ customize Wiki ของเราได้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่ผมชอบเกี่ยวกับพวกโปรแกรมวิกินะแต่ว่าสิ่งที่แต่มันก็จะมีเพนพอยต์อย่างแรกก็คือโปรแกรมพวกนี้ส่วนมากจะเขียนเป็น PHP ฉะนั้นเวลาเราจะ deploy เราก็ต้องแบบเช่าเซิร์ฟเวอร์มาแล้วก็เซตอัพดัตต้าเบสอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยมีแบบที่ทำเป็นคอนเทนเนอร์มันยังเรียกว่า Tech Stack มันไม่ค่อยเป็นแบบ Cloud Native เท่าไหร่นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ค่อยชอบ syntax ของมันที่มันไม่ใช่ Markdown ครับอย่างของ Media Wiki เนี่ยถ้าเราจะทำตัวหนานะให้เราใช้
single code 3 อันซึ่งถ้าคนที่เขียน Markdown อ่ะก็งงไงว่าแบบพอมาเขียนวิกิต้องเปลี่ยน syntax ก็อาจจะไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าพวกวิกิพวกเนี้ยมันมาทั้งแพ็กเกจฉะนั้นมันจะมาพร้อมธีมพร้อมอะไรต่างๆซึ่งก็จะเขียนเป็นแบบเทมเพลต PHP แล้วก็ใช้พวก jQuery ใช้ CSS ธรรมดาครับทำให้ถ้าเราอยากจะคัสตอมไมซ์ด้วย Tailwind หรือ React เนี่ยมันอินทิเกรตค่อนข้างยากครับอันนี้ก็เลยทำให้ไม่ได้เลือกใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นวิกิสำเร็จรูปนะครับก็ออปชันที่ 2 ก็คือ static site generator มันก็มาบูมในยุคประมาณ10 ปีกว่าก่อนหน้าครับก็จะมีพวก Jekyll Elementy Hugo Wheatplace อะไรพวกนี้สิ่งที่ผมชอบก็คือมันเป็น plain text เป็น markdown เนาะแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆอยู่ใน Git แก้ไขง่ายแถมพอ generate เป็น static file เนี่ยเราอัปโหลดขึ้น hosting ได้เลยไม่ต้องดูแลเซิร์ฟเวอร์ด้วยก็จะมี GitHub page ที่สามารถโฮสต์พวก static site พวกนี้รวมถึงเจ้าอื่นๆเช่น Netlify Vercel Cloudflare Pages อะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยครับแต่ข้อเสียที่ผมเจอเวลาทำเว็บด้วย static site generator คือการจะ contribute เนี่ยมันค่อนข้างยากครับเพราะ traditional wiki ทั่วไปนะเรากด edit แก้ save จบเห็นผลทันทีแต่พอมาเป็น static site generator พวกนี้นะผมต้อง fork repo แก้แล้วก็ run dev server แล้วก็เช็คเสร็จแล้วก็ commit push ขึ้นไปเปิด PR รอให้คนมารีวิว PR แล้วมันถึงค่อยขึ้นบนเว็บใช่ไหมอย่างอันเนี้ยผมลอง contribute ไปที่ documentation ของ Next.js เนี่ยจะเห็นว่าผมแก้ doc แค่ 2 บรรทัดแต่ผมต้องอธิบายว่าผมแก้อะไรอีกเกือบ10 บรรทัดประมาณนี้ครับมันก็ทำให้การแก้เนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากมันเป็นคนละทางกับ The Wiki Way ที่บอกว่าแก้ง่ายๆ revert ง่ายๆแถมเวลาจะแก้ทีเนี่ยผมต้องโคลนเรโพมาแล้วก็รันdev server มันก็ไม่ค่อยสะดวกแถมพอแก้เสร็จ push เสร็จยังไม่เห็นผลทันทีต้องรอให้เว็บ rebuild แล้วก็รอให้มัน redeploy มันถึงจะได้คอนเทนต์ใหม่ก็เลยทำให้ตัดสินใจไม่ได้ใช้ static site generator แต่ว่าพอเรามาอยู่ในยุคนี้นะมันจะมี tool หนึ่งที่ใน 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันบูมมากๆก็คือ Notion ครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็ใช้ Notion กันเยอะมากๆตั้งแต่ปี 2019 เราใช้ Notion สำหรับเก็บพวกองค์ความรู้สำหรับงานต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่ง Notion เนี่ยเราชอบมากตรงที่ว่าเวลาเรารวมกันแก้หลายๆคนเนี่ย UX มันดีมากๆแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนก็ใช้ Notion กันเป็นเกือบหมดแล้วแต่สิ่งที่ผมยังรู้สึกว่ามันขัดใจก็คืออย่างแรกคือบางทีผมอยากจะใส่พวกบาร์ชาร์ตหรือใส่พวกสปีชบับเบิลหรือใส่พวกวิดเจ็ตที่มันไม่ได้มีใน Notion น่ะเราไม่สามารถแบบ full control หน้าตาของเว็บไซต์ได้ขนาดนั้นนะครับอย่างที่2คือผมเกลียดไซต์บาร์ของ Notion ครับเพราะว่าผมพยายามจะ organize content ในแบบ Notion ของผมเนี่ยไม่ว่าผมจะพยายาม organize จัดระเบียบขนาดไหนสุดท้ายมันก็เละอยู่ดีผมเลยไม่ชอบไซต์บาร์ผมชอบให้แบบมีบทความลอยๆอยู่แล้วก็ลิงก์กันไปลิงก์กันมามากกว่าอีกอย่างหนึ่งคือคอนเทนต์เนี่ยมันอยู่ในรูปแบบของมันเองไม่ได้เป็น plain text ผมก๊อปออกมาแก้ใน VS Code แล้วแปะกลับเข้าไปไม่ได้แล้วก็ถ้าใช้กันหลายๆคนแล้วมีข้อมูลเยอะก็อาจจะแพงนะครับก็เลยลงเอยด้วยการสร้าง Wiki Engine เองนะครับตัว Wiki Engine นี้ชื่อว่า Content Garden ครับเดี๋ยวให้ดูฟีเจอร์คร่าวๆนะครับเป็น Open Source Headless Modern Cloud Native นะครับเป็น Wiki Engine นะครับหลักๆคือใช้ Markdown syntax นะครับเวลาก็จะเห็นตรงนี้เป็น Markdown เลยจะพิมพ์ตัวหนาก็ดอกจันไม่ต้องจำ syntax ใหม่นะแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเก็บไว้ใน Git ฉะนั้นถ้าเข้าไปดูใน Creators Garden/wiki เนี่ยก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นไฟล์ Markdown แบบนี้แล้วพอมันอยู่ใน Git เนี่ยข้อดีคือเราสามารถแก้บนเว็บตรงๆก็ได้เรามี UI สำหรับแก้บนเว็บแต่เราจะโคลนเรโพมาเพื่อแก้ใน editor ของเราเองก็ได้นะครับหรือปัจจุบันเนี่ย GitHub นะมีเว็บ github.dev ที่เป็น VS Code ที่อยู่ในเบราว์เซอร์เนี่ยทำให้เราสามารถแก้คอนเทนต์โดยใช้แบบ editor ของ VS Code แต่อยู่ในเว็บอันนี้เราก็อินทิเกรตเรียบร้อยแล้วครับคือถ้าเราเข้าไปที่วิกิของ Creators Garden แล้วกดปุ่มจุดเนี่ยมันก็จะพาเข้าไปที่ github.dev ให้เลย
อ่าหรือพอเราใช้ VS Code แก้สิ่งที่ได้ก็คือเราก็เวลาเราเขียนเราก็จะไม่ได้เขียนคนเดียวแล้วเพราะเรามี GitHub Copilot ช่วยเราเขียนอ่าแล้วก็ถ้าอยากจะแบบ make large scale change อะอย่างเช่นบางทีอะผมต้องการแก้หลายๆไฟล์พร้อมๆกันนะผมไม่ต้องมานั่งเขียนสคริปต์เพื่อยิง API ไปที่แบบ API Notion หรือ API นู่น API นี่ผมดูด repo มาเขียนสคริปต์แก้ไฟล์แล้วก็ commit push กลับเข้าวิกิเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็โอเคฟีเจอร์ถัดไปคือมันอินทิเกรตกับ GitHub อย่างแน่นมากๆเวลาเราแก้หน้าสักหน้าในตัว Content Garden เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันยิง API ไปที่ GitHub API เพื่อแก้ไฟล์นั้นบน GitHub ตรงๆเลยก็คือเราใช้ GitHub เป็นแบบ source of truth ครับแล้วพอข้อมูลอยู่บน GitHub มันก็ทำให้เราสามารถใช้ฟีเจอร์ต่างๆของ GitHub ได้เช่น เว็บฮุกนะครับเวลามีใครแก้หน้าอะไรก็ตามเนี่ยผมเซตอัพเว็บฮุกให้มันยิงเข้า Discord ฉะนั้นเวลาใครแก้เนี่ยก็รู้ทันทีเลยไอเนี่ยไม่ต้องเขียนโค้ดเลยเพราะว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ GitHub มีให้อยู่แล้วไม่ต้องมา implement เองครับแถมด้วยความที่ Git เนี่ยมันมี history ให้ใช่ไหมเราไม่ต้อง implement ฟีเจอร์ที่ว่าแบบดูว่าเพจนี้ถูกแก้อะไรไปบ้างเวลากด history มันวิ่งเข้า GitHub เลยแล้วก็พอมันเป็นเว็บที่เราทำเองนะเราก็สามารถทำ syntax ทำเรียกว่าอะไรทำ component ต่างๆของเราได้เองนะครับเช่นบางทีเนี่ยเราอยากจะให้มันมีการเราอยากจะแบบ discuss เกี่ยวกับคอนเทนต์บางส่วนแต่ยังไม่พร้อมที่จะเขียนเป็นบทความจริงๆเราก็สร้าง speech bubble แบบนี้เอาไว้คุยกันเอาไว้แบบให้คนที่เป็น editor คุยกันได้หรือบางทีเนี่ยเราต้องการจะ visualize แบบ feedback ของงานเนี่ยเราก็ทำเป็นชาร์ตแบบนี้หรืออันนี้เพจนี้จะเป็นเพจที่รวมอีเวนต์ทั้งหมดของเรานะครับเราก็จะมีลิงก์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับแต่ละอีเวนต์นะครับจะเห็นว่าเป็นเทเบิลที่ค่อนข้างแอดวานซ์นะแต่ว่าโค้ดเบื้องหลังเนี่ยมีแค่นี้มันสามารถเรนเดอร์เทมเพลตได้ครับแล้วเทมเพลตเนี่ยก็จะสามารถคิวรี่ข้อมูลจากเพจอื่นๆเพื่อเอามาเจนเป็นแบบตารางได้ อันนี้คือใช้ภาษาที่เรียกว่า Liquid นะครับทำให้เวลาทำให้แบบทำให้เราไม่ต้องมานั่งเมนเทนตารางตัวนี้เองครับ เวลาเราสร้างเพจใหม่ตารางนี้มันก็จะอัปเดตตามนะครับอันนี้ก็มาจากฟีเจอร์ที่เรียกว่าfront matter เนาะก็คือเราสามารถใส่ data structure ที่เป็น YAML ไว้ในแต่ละหน้าได้ แล้วข้อมูลพวกนั้นมันจะถูกใส่เข้าไปใน database ซึ่งเราเอามา query ทีหลังได้ อย่างเช่นหน้า events ตรงนี้ก็คือเราก็ไม่ต้องคอยอัปเดตเองตลอด มันก็ไป query มาจาก database เลย ฉะนั้นเนี่ยฟีเจอร์นี้ทำให้เราสามารถ implement ฟีเจอร์ advanced ได้อย่างเช่นเราก็เก็บพวก setting ต่างๆของเว็บไซต์ไว้ในวิกิเลยพวกฟีเจอร์ flag ต่างๆเนี่ยก็เก็บไว้ในวิกิไปเลยหรือแม้แต่พวก inventory ต่างๆพวกอุปกรณ์ต่างๆที่เรา track ว่าใน Creators Garden มีอุปกรณ์อะไรเนี่ยเราก็มีหน้านี้ไว้ track ว่าเรามีอุปกรณ์อะไรนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบเก็บข้อมูลเป็นแบบ markdown เนาะเราเก็บเป็น YAML แบบนี้นะเสร็จแล้วเขียนเราก็เขียนแบบเป็นสคริปต์เป็นเทมเพลตไว้ให้มัน generate เป็นตารางสวยๆอีกทีหนึ่งฉะนั้นเนี่ยข้อดีของการที่เราเก็บทุกอย่างเป็น YAML เนี่ยคือมัน machine readable เราสามารถเขียนสคริปต์หรือเขียน tool เนี่ยให้มันมาอัปเดตข้อมูลนี้ได้นั่นแหละครับก็ผมชอบที่มันเป็น Open Data สุดท้ายก็คือมัน headless ครับไอ้หน้าเว็บที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Content Garden นะเพราะว่า Content Garden มีแค่ API นะครับมี API แบบนี้อย่างเช่นเรายิง API Content Garden Search ส่ง match event location เป็น keywords เนี่ยเวลาเรายิง API ตัวนี้มันก็จะหา event มันก็จะหาหน้าทั้งหมดที่มี event location เป็น keywords ก็คือเราเอาข้อมูลใส่เข้าไปในวิกิแล้วเราก็ถามคำถามวิกิมันก็จะตอบกลับมาได้นะครับโอเคต่อไปก็จะอันนี้ก็คือฟีเจอร์คร่าวๆของระบบนี้เนาะเรามาดู Tech Stack กันดีกว่าหลักๆก็คือตัวเว็บไซต์เนี่ยก็จะเป็นเรโพหนึ่งนะครับเขียนด้วย Astro เนาะถ้าไปงาน BKKJS รอบก่อนใช่ไหมลิฟฟี่ก็แนะนำ Astro เรียก Meet Up ใช่ครับก็ถ้าอยากรู้เรื่อง Astro นะครับก็ไปดูทอล์กย้อนหลังได้ใน Channel YouTube นะครับแล้วก็
ตัวback end เนี่ยก็คือ Content Garden ก็จะอยู่ที่ repo นี้นะครับการทำงานก็คือมันก็จะคุยกับ GitHub API เพื่อดึงข้อมูลจาก repository ที่เราถือว่าเป็น source of truth แต่จำตัวอย่างที่เราหาอีเวนต์ทั้งหมดที่จัดที่ Cleververse ได้ใช่ไหมGitHub API เนี่ยมันไม่มี API ไว้ query ของแบบนี้เราเลยต้องเก็บ database อีกอันนึงไว้เป็น cache เป็น index ฉะนั้นเนี่ยsource of truth จะเป็นอันนี้แต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันจะไหลมาที่ MongoDB แล้วเราจะมีการจัดรูปแบบข้อมูลเพื่อให้สามารถ query ข้อมูลที่อยู่ในแต่ละไฟล์ได้นะครับดังนั้นอันนี้ก็คือตัว Content Garden นะครับก็มา conclusion กันดีกว่าคือ take away สำหรับ talk นี้ก็คือผมรู้สึกว่า GitHub ecosystem ของ GitHub เนี่ยมันทำให้เราสามารถสร้างระบบวิกิแบบคัสตอมได้อย่างรวดเร็วครับผมคิดว่าถ้าเราไม่มีพวกระบบเว็บฮุกหรือว่า API ของ GitHub ที่มี API ที่แบบเก็บ history หรือเครื่องมือต่างๆพวก GitHub.dev อะไรแบบเนี้ยหรือแม้แต่ GitHub Copilot ที่ช่วยผมเขียนโค้ดเนี่ยการจะสร้างระบบแบบนี้มันน่าจะใช้เวลานานกว่านี้เยอะมากคือต้องบอกก่อนว่าตัว Content Garden มัน bare bones มากนะขนาดแค่ลบเพจเนี่ยมันยังทำไม่ได้เลยแต่ผมไม่ต้อง implement เพราะว่าเราลบเพจไม่บ่อยเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมอยากจะลบเพจนะผมกดเข้าไปใน repo แล้วก็ลบไฟล์ทิ้งเลยไม่ต้อง implement เองก็คือเรา stand on top of the shoulder of giants เนาะอย่างต่อไปก็คือdata ที่เราเก็บเป็น plain text แล้วก็เก็บไว้ใน Git เนี่ยทำให้เราสามารถ build ของต่อเติมต่อยอดได้โดยที่ไม่ต้องใช้แบบ API พิสดารอะไรแบบนี้ครับไอเดียหนึ่งที่เคยคิดว่าก็คืออยากจะลองดูว่าหน้าแต่ละหน้ามันเชื่อมกันยังไงอันนี้ผมทำกับเว็บตัวเองดูแล้วแต่ว่ามันก็อาจจะเจ๋งดีถ้าเราดูได้ว่าหน้าแต่ละหน้ามันแบบเชื่อมกันแล้วมันกลายเป็นเขาเรียกว่า knowledge graph หรือ tool นี้ก็ garden.org นะครับก็เป็น link shortener ที่ creators garden ใช้กันเองเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะต้องแบบให้ access bitly หรือว่าแบบใช้บริการของบางเจ้าที่มันอาจจะแพงแต่ว่าพอเรามี content garden เนี่ยเราก็เอาลิงก์ทั้งหมดไปเก็บไว้ในวิกิแล้วก็เขียนโปรแกรมให้ garden.org เนี่ยดึงข้อมูลจาก front matter ตรงนี้แล้วก็จัดการ redirect ให้ก็ผมก็มองว่าแบบพอ data มัน open เราก็เอามาทำอะไรต่อยอดได้ง่ายนะครับหรืออย่างใน channel YouTube เมื่อกี้ที่ลิฟฟี่โชว์ให้ดูว่าแบนเนอร์ของ channel เนี่ยมันเป็นแบบโลโก้ของอีเวนต์ต่างๆที่เราจัดนะไอเนี่ยก็ดึงข้อมูลมาจากวิกิเหมือนกันครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้เครื่องมือสุดท้ายเนี่ยเครื่องมือเนี้ยมันก็ไม่ใช่ silver bullet หลายๆคนก็บ่นเหมือนกันว่าไม่ชอบที่มันเป็น plain text อยากจะให้แบบ editing experience มันเหมือน Notion อะไรแบบนี้ใช่ไหมนะหรือบางทีเนี่ยมีบางคอนเทนต์ที่อาจจะ public ไม่ได้หรืออาจจะไม่ practical ที่จะ public ผมก็แนะนำว่าแบบก็ให้ใช้เครื่องมือ use the right tool for the right job ครับก็คือถ้าจะประชุมกันก็ใช้ Notion ไปก็ได้หรือใช้ Google Doc ถ้าจะเก็บเป็นตารางก็Google Sheet ถ้าจะดีไซน์ก็ Figma ก็ใช้เครื่องมือก็ใช้ right tool for the right job แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่แบบผมก็จะ encourage ให้มีก็คือพยายามให้ทุกอย่างมัน reachable จากวิกิหมายถึง reachable ในที่นี้หมายความว่าถ้าเราไปที่หน้าวิกิเนี่ยมันควรจะมีเส้นทางจากหน้าเว็บไปยังข้อมูลชุดนั้นอย่างเช่นถ้าเกิดผมอยากจะไปดูว่าตอนที่เราจัดงาน Stupid Hackathon ครั้งที่2เนี่ยซึ่งอันนั้นเมื่อปี 2018 เมื่อประมาณ7 ปีที่แล้วนะproposal เราเขียนยังไงบ้างก็เปิดหน้าเว็บเข้าไปที่วิกิแล้วก็ไปดู list of event แล้วก็ไปดูที่ Stupid Hackathon Thailand เข้ามาที่หน้าที่เป็น coverage อะไรนี้ก็จะมี list document ก็จะมี information for sponsor สมัยนั้นยังไม่ได้ใช้ Notion นะสมัยนั้นเราเก็บไว้ใน Dropbox Paper ไม่รู้ใครเคยใช้กันไหม Dropbox Paper อาจจะมาก่อน Notion ครับแต่ว่าสรุปก็คือไม่ว่าข้อมูลอยู่ที่ไหนเนี่ยมันอย่างน้อยมัน reachable จากหน้าหลักของเราก็จะทำให้เราสามารถแบบความรู้ของเราก็จะไม่หายไปถ้ามันยัง reachable อยู่นะครับ
ดังนั้นอันนี้ก็เป็น conclusion ที่อยากจะสรุปในทอล์กนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นลิงก์เรโพนะครับแต่ว่าไม่ต้องจำก็ได้นะครับไปที่วิกิแล้วก็ไปดูที่ text stack นะครับก็สำหรับเซสชันของผมก็คงจะมีแค่นี้ครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็ขอบคุณครับมีคำถามอะไรไหมทั้งเรื่องวิดีโอทั้งเรื่อง content garden หรืออะไรแบบนี้ เสริมคำถามได้ครับ พร้อมตอบตลอด ครับ ผมไปวิ่งไหม ใช่ค่ะก็จะถามว่าเท่าที่เห็นมันเป็นแบบเหมือนกับการทำโปรเจกต์ planning ใช่ไหมคะทีเนี้ยอยากจะเห็นเรื่องของ evaluation ว่าแล้วเราเอาผลจาก evaluation ฟอร์มมาพัฒนาการจัดโครงการยังไงบ้างคะมีแบบเป็น database ด้านนี้ไหมอะไรทำนองนี้ อ๋อ เหมือนถ้าอ๋อได้ โอเคหมายถึงแบบละพอดีว่าถ้าหลังจากแบบเราจัดโครงการไปแล้วใช่ไหมคะก็จะมีแบบฟีดแบ็กฟอร์มว่าเอ้ยตรงนี้ควรปรับอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเรามีการเหมือนกับสรุปข้อเหมือนประมวลผลข้อมูลยังไง ให้แบบเราพัฒนาการจัดงานในอนาคตได้ดีขึ้นได้บ้างมัน โอเค มีการทำแบบเหมือนกับ Data ตรงนี้ไว้ไหมสำหรับพัฒนาทีมงานอะไรทำนองเนี้ยค่ะ โอเคครับโอ้ขอบคุณมากเลยฟี่โอเคครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับก็อันนี้คือฟีดแบ็กของงาน Stupid Hackathon ครั้งที่ 7 นะครับงานล่าสุดที่เราจัดนะหลังจากที่จบงานเนี่ยเรายิง Google Form ไปถามคำถามส่วนมากจะถาม5 ข้อ 1. ชอบอะไร 2. อะไรควรปรับปรุง 3. อยากให้เราลองทำอะไรแล้วก็ข้อ 4 ก็คือให้คะแนน 1-10 แล้วก็ข้อ 5 บอกว่าอยากจะพิมพ์อะไรในนั้นก็พิมพ์ไปเลยเสร็จแล้วผมก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเอามาใส่ในวิกิครับฉะนั้นสตาฟรุ่นต่อๆไปเนี่ยจะสามารถไปดูในลิสต์ของอีเวนต์เพื่อดูฟีดแบ็กของงานก่อนๆได้ก็คือมันก็จะไม่หายครับใช่ครับอย่างของ Steel ปิด7เนี่ยก็ชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุดก็จะแบบแต่ละคนที่ตอบมาเราก็จะลิสต์ไว้เสร็จแล้วที่ตอบมาเนี่ยเราโยนไปให้ ChatGPT สรุปออกมาอะไรประมาณนี้ก็จะฉะนั้นก็คืออยากจะอ่านแบบข้อมูลรอก็ได้ หรือจะมาดู ChatGPT จะมาดูแบบสรุปของ ChatGPT ก็ได้ครับ รวมถึงพวกคะแนนอะไรต่างๆเนี่ยเต็ม10ให้เท่าไหร่ก็เราก็จะเก็บในนี้ แล้วมันก็จะมีแบบมีคนตอบกี่คน average เท่าไหร่อะไรแบบนี้ก็จะมีการคำนวณให้อัตโนมัติครับฉะนั้นเนี่ยทีมงานที่จัดงานรอบต่อไปเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูได้รวมถึง ideas for next year คล้ายๆว่าถ้าอยากจะรู้ว่าคนที่จัดรุ่นก่อนหน้าเนี่ยมีไอเดียอะไรบ้างก็เข้ามาดูพวกนี้เข้ามาดูแบบสรุปที่เราคุยกันได้ครับแล้วก็จะมีเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งdata เดี๋ยวนะนี่ครับนอกจากนี้เราจะมีเก็บ Data ต่างๆของงาน Stupid เราจัดมา7 รอบเราก็มี Keep Track ว่าในแต่ละปีเนี่ยมีจำนวนทีมกี่คนทิเก็ตเท่าไหร่พรีเซนเตอร์มีคนมาพรีเซนต์ผลงานกี่คนอีเวนต์เรตติ้งอะไรแบบเนี้ยพอกดดูที่อีเวนต์เรตติ้งมันก็จะพาไปดูฟีดแบ็กอันนี้ก็คือเป็นวิธีที่เราแบบเก็บฟีดแบ็กในงานต่างๆไม่ให้มันหายไปครับผมตอบคำถามไหมครับอันนี้โอเคครับ ไม่มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ โอเคงั้นก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณพี่ไทยกับลิฟฟี่มากครับวู้เย่เจ๋งมากเลยเนาะพี่ช้าง ได้ค่ะโอเคก็เดี๋ยวรอเซตอัพกันก่อนเนาะเป็นยังไงบ้างครับป๊อปเห็นวันนี้ โหเพิ่งรู้ว่าบิตบักเก็ตทำอะไรได้เยอะเลยฮะ โอ้ยเฮ้ยยังอยากได้สติกเกอร์กิทฮับอยู่ไอ้นี่ก็ โอเคครับโอ้ยพูดผิดก็เพิ่งรู้ว่ากิตแลบทำอะไรได้เยอะเลย จะไม่ได้จัดเพราะอย่างนี้แหละ